เข้าหัวเลยไม่ได้เข้าหัวศัตรูเลยสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่ทุกคนคุ้นเคยแต่เราไม่คุ้นเคยเพราะเราเล่นไม่เป็นเพราะเรากะ มันจะพูดเดินไปไหนโยนมีทิ้งไปไม่รู้เล่นยากไหมก็คือบอกง่ายๆดีว่าผมไม่ได้เล่นมาประมาณกี่ปีวะอย่าให้นับเลยเล่นไม่เป็นนะครับเล่นใน GTA อ่ะใครไม่รู้โหวตมาอันนี้ก็ไม่ได้เล่นนานเลยเนี่ยโอ้อะไรมันคืออะไรเดี๋ยวอะไรวะ มาถึงตายไม่เราต้องเอาคืนโอ้มือลั่นมือมันลั่นทิ้งมีดอ๋อเห็นศัตรูแล้วโอ้โหเลื่อนเลยนิดเดียวไม่นะทำไมเธอตายบ่อยอย่างวะ What the heck เราก็บอกกันก่อนนะครับผมถ้าเกิดผมลงคลิปนี้ก็คือผมอยู่ต่างจังหวัดนั่นเองผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปสักประมาณ3 อาทิตย์2 หรือ 1วะ2 อาทิตย์นะ2 อาทิตย์แล้วทีมกูตายแก้วนี่ก็ยิงรัวเลยเราเผื่อเล่นอันนี้เราเผื่อลุงบ้านป่า ลุงเหรอแน่ใจว่าลุงโอ้ยแล้วใครปาควันไม่จะเล็งไงเนี่ยอ๋อเพื่อนเข้าไปแล้วไม่มีอะไรใช่ไหมเพื่อนไม่มีแล้วอะไรแดงนะเพื่อนโอ้กูถอยมาตั้งหลักมาได้อะไรเงียบๆไปนะมันเงียบๆไปเนอะยิงไม่โดนอย่าเพิ่งเรามันหาเหวเลยเฮ้ยตายตลอดเลยเว้ยดูแต่ละคนเฮ้ยเราต้องชนะแล้วล่ะเฮ้ยเลือดเหลือแค่นี้เราต้องชนะแล้วล่ะเฮ้ยมีสวยโอ้โหคิดผิดแล้วครับ เฮ้ยอะไรไม่ยิงแรนดอมด้วยนะมันขึ้นไงผมขึ้นไม่เป็นนะขึ้นแบบเนี้ยแล้วเป็นศัตรูรู้ปลาแหลกเลยนี่วะมันปลาแหลกเลยเอาแล้วเอาไงครับเอาไงพาเรือยาวเขาต้องเอารับจะยิงกันนะเรียบร้อยยังสุดท้ายแล้วก็ชนะวินอะไรวะมีการนั่งยองๆแล้วกูช้าๆแล้วโคตรเฟี้ยวแม่งไม่มีใครทำมาก่อนโอ้ย การยิงขู่นิดหน่อยปวดฟันช่วงนี้ผมปวดฟันอยู่นะเป็นไรก็ไม่สงสัยกินเยอะไปหน่อยเกี่ยววะเฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอกูหนีกันกูถอยมึงคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงใช่ไหมยิงแบบโหยิงไปได้ง่ายแม่เรามาเราตาย4นะมันพูดไม่ออกบอกแล้วไงเพิ่มเติมคืนวันกะ เฮ้ยเชดมีแบบนี้ด้วยเฮ้ยโอ้โหยิงโดนไหมน่ะเฮ้ยมันเล็งได้ด้วยเหรอเฮ้ยได้ด้วยเฮ้ยโอ้โหภาษาอะไรเมื่อกี้ดิแพ้ทีมเราแพ้หมดโยนปืน โยนปืนกันหมดเลยแทงเพื่อนเฮ้ยทำไมบางคนไม่มีหมวกเข้าหัวเลยไม่ได้เข้าหัวศัตรูเลยโว้ปืนอะไรวะน่าเพื่อน
ไม่อยากเข้าไปเลยอะเพื่อนรู้ชะตากรรมใช่ไหมโอ้ยได้ตัวหนึ่งมันฟลุกโอ้ยไม่ได้ละค่ะแม่งไม่เหมือนพีบีนะนัดเดียวคือหัวแตกนี่มันต้อง2 นัดถึงจะหัวแตกอ้ายเฮ้ยอยู่ที่2ที่2เอาแต่ถ้าเกิดเริ่มพกชูสู้ได้อยู่เริ่มพกอะสู้ได้อยู่จะวัดเหรอหัวแตกเอาไงอะโดนลุมอะโอ้โหเฮ้ยจะโหดไปแล้วไอพี่ชายเฮ้ยจะโหดไปแล้วโอ้ชิตกำลังจะวิ่งไปบวกเลยมันเป็นงี้ไงโอ้โหอันนี้ไม่สายสไนใช่ไหมนั่งยองนี่มันทำให้ปืนแรงขึ้นใช่ไหมเชนมีการยิงแบบนี้แหละหูหลังมี2 ตัวไงเอาไงโอ้โหโดนรอบทิศว่ะเอาไงฟันมีการฟันกันเกิดขึ้นไอ้นี่ก็เลือกปืน เลยเล่นบ้างเห็นเขาเล่นเปล่าที่จริงเล่นไม่เป็นอ่ะชีสตายแล้ว1ว่ะแป๊บใช่เป็นทีบีไม่ใช่ทีบีเลยเพื่อนตายโอ้ตายที่เราจะไปเนี่ยนะเฮ้ยเดี๋ยวเชี่ยฝั่ง A มาเบิร์มือค่ะไปยังไงดีวะอุ้ยเชี่ยเย่ตกใจอย่าบอกนะให้มาเล็งตรงนี้โอ้ยแฟดตอนไหนมันโดนได้ไงวะถ้าไม่กินยิงมั่วนะมันโดนด้วยแหละโอ้ my god ไปดีครับบราบูโอ้โหเซิร์ฟนี้มันเต็มจริงอะเต็มเปี่ยมเลยเฮ้ยโอ้โหวายลูก เป็นไรวะโอ้โหจะทำไมมันติดแล้ววะเอากดชิปเอาแล้วโดนลุมครับโอ้ยเลือดเลือดเลยติดเดียวโอ้โหติดเดียวอะไรมันเต็ม100เลยเลือดอ๋อโอ้โหยอดเจมไปปืนนี้ยิงได้โอ้โหเหมือนมาหมดว่ะโอ้ไม่กดโอ้โหใครปาสะเบิกโอ้โหมาเป็นหลังว้าเล่นปืนดีกว่าอย่างนี้ไม่ไหวจริงทำไมสไนมันยิง2 นัดเลยอันนี้นัดเดียวไม่ใช่เราไปดูซองไม่ดูซองเนี่ยสไนกระโดดยิงว่าเอาไงฮะก็ตายอยู่ดิตอนนี้ก็มาเลงดูแต่ละคนดิมีคนอยู่นิ่งๆนี่ใช่ปะเห็นไหมเห็นอยู่นิ่งคนลบเพื่อนซ้อมไว้โอ้โหเข้าหัวเล่น2 บ้างพูดถึงเล่น2 บ้างเดียว